ฝนตกผัดลมพี่น้องลมอ้วนหนาอ้วนหลังสวัสดียามเช้าๆพี่น้องเลยฉะนั้นฟ้าหยุพี่น้องเขาเวียดนามเขาลาวก็มีแต่ฝนเนี่ยโอ้เหมือน10 กว่ามื้ออะไรพอพี่น้องเลยกระโพดงานปงศพข่อยสิเป็นมื้ออื่นพี่น้องวันประหัสโอ้ยสิบ่ได้ห้ามมาเอาบ่พี่น้องเลยจะเหม็นสาดรถเขาเดินก็ยังค่าจะพายุโนลูโนลีโนปูโนปีโพดโพพี่น้อยเขาลีรอยังนักหน่วงคนดีตัวพปีจนสอดตลอดย่ำเลยพี่น้อยตั้งแต่เดือน3ฝนตกบุขาดระยะเลยพี่น้อยสวัสดีเด้อFCทุกท่านทั้งเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ต่างประเทศจังได้พี่น้องกาขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิ่งแย่งเจ้าของทำแม่ก็ถ่ายน้ำปลาอยู่ผูกพี่น้องเชื่อได้แต่ตกตัวเต็มบริเคยยุดประชาชาติพี่น้องแบบว่าลังมือมันกับกลางเว้นบริตกกลางคืนตกแล้วก็ลิ้นยำเสายำซวยยุดหนะพี่น้องมันบ่ไรหยะเลยหนะไปใส่กับหยะพี่น้องสิไปหาศพตัวเองกับหยะนี่นะพอที่แท็กกับไปเมื่อคืนนะครับกลับมาตอนค่ำเนาะเป็นไปตอนกลางคืนไปตอน4 โมงบริไปคั่วหมูพอเขาเอาปลามาหา10 โลกลางเว้นเนาะแล้วก็เอาหมูมาอีกยำแรงสภาพนะโอ้ยพี่น้องเลยสบายดีเด้อวิ่งให้เบิ่งดอกหนายำเสาเนี่ยพี่น้องผีออกมาแต่ประสายังหมอปานก็มื้อนี้ก็กินปลากินหมูนะพี่น้องมื้ออื่นก็เข้าน้องๆก็คือสิสั่งกันลบงัวอะไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะประเพณีทั้งลาวนะงานดองงานแต่งงานดองงานยังอะไรพี่น้องงานแจกข่าวงานทำบุญFC ว่ายังขาดซัดเฮากับบ่ฮู้คือกันพี่น้องมาเม็ดเฮากับบ่ฮู้คือกันเพราะว่าเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แต่ปุเนาะทำบุญกันว่าฆ่าสัตว์แต่ทำบุญห่อข้าวก็ฆ่าสัตว์แต่บ่ได้ขาวันศีลพี่น้องเขาขาก่อนวันศีลตื่นมาก็เป็นวันศีลวันพระใหญ่ใส่บาตรนะพี่น้องเลยนั่นแหละว่าทั้งลมทั้งฝนลมพัดสีหนาวบาดนี่ซองพอลูกก็ออกไปเกี่ยวหญ้าตากฝนพี่น้องพอดีแท็กกับลูกชายพูดละหน้ากับพูดได้เห็นเดินทางกระสีขาวๆโอ้เทียงหน้ากับพี่น้องเลยเป็นกระสีขาวๆหมดละลูกสาวข่อยก็จะไปโรงเรียนแล้วคะแนนเลยนะส่วนลูกชายยังมาโรงเรียนไก่พี่น้องมีบ้านน้องแตะขึ้นในเฮือนอีจอยอย่างนี้น้องกระทินผัดทำพ้นตกในผัดในคู่มายากพี่น้องเลยในคู่อยู่ไกลผู้บอนตลาดมันจะเข้าไปผู้บ้านตัวน่ะพี่น้องเลยคือเขาจะมาหอดท่านมาทางลาดไปแห่งความหวย3 หวยผู้ท่านมาประทางลาดผัดไก่โค้งประทางบดีลื่นพี่น้องเอ้ยลำบากคักยังวะยังได้ผิดพลาดได้เลยว่าคอมเมนต์ตอบประทวงประท่านตอบเลยกับประทวงเกาะภัยเด้อพี่น้องเลยหรือว่าเมนตอบแรงเกินไปก็ได้ หรือว่าบ้านตอบหรือ FC ทานได้ที่คำมาเมนมายังก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเบิ่งค่ะแม่ตาต้นมันพี่น้องมันมีดอกไหมง่าดอกมันออกเนี่ยนี่พี่น้องค่ะเด้นะออกมากับสิประมาณนี้จะเป็นเพิ่นงามคนอลีล้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันยังแหละที่ซองหมอปะคอว่าแม่หมอนี่แม่เอ้ยยังบ่ลายพี่น้องยังบ่ลายปันได้อันนี้น่าสิเป็นปลาดุกล่ะโดนเขาได้มือหันแน่แล้วก็ซื้อตื่ม2 โลพี่น้องอันเด็กยังเท่านี้แหละน้องเพราะมันกระตายน้ำเนาะรถรีโวเขาก็บริใส่งานแต่โดนเลยพี่น้องเพราะว่ามันฝนตกแล้วคอยออกหยาพี่น้องมือแล้วก็อยากฆ่านะฮะในห้องเพราะว่าฝนเนาะพี่น้องเนาะมันไหลลงไป
บ่ขาดอะไรเนี่ยมันก็เลยบวมทันทางบ่แห้งเอาออกบ่ได้แล้วพี่น้องใต้กุจุอยู่ตารางเจดำหั่นล่ะอีเถานะโอ้ยแห้งจากๆมาเลยพี่น้องเว้ยเอาถ่ายเขาก็ยุดไว้พี่น้องเว้ยแล้วก็มาคุยกับเฒ่าแม่เพิ่นถามว่ามึงอีกคนนะของจักสิบ่ว่าเกิดเพิ่นตายบ่ฮู้แล้วมึงได้เพชรเราอยู่บ่ติดต่อบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเฮาอีกคนอยู่เขมราชเนาะติดต่อกันบ่ได้หลายปีแล้วเนาะแต่เพิ่นอีหยังหรือว่าเพิ่นมาบ่ได้ก็อยากให้เพิ่นฮู้นะพี่น้องเพราะน้องเพิ่นยังกันอยู่2คนนี่เนาะญาติของอีพ่อเฮาพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้เหลือผู้เดียวบัดนี้พี่น้องอยู่เขมราชอาศัยอยู่ต้องฮู้แต่ว่าอยู่เขมราชจักอยู่จุดใดแจใดเนาะเพิ่นคือสิมาบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่ายังเฮ็ดฮู้ข่าวนะพี่น้องว่าเอ้ยเพิ่นเสียแล้วเด้อตอนอีพ่อเฮาเสียแล้วเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนพ่อสวาตายน่ะตอนนี้พ่อสวาเสียน่ะบ่ได้มาแต่ก็ติดต่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอ้ยเพิ่นเสียอีกพี่น้องเอ้ยญาติของอีพ่อมีกันอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9คนพี่น้อง7 8คนแบบป้าก็เสียแล้วลุงก็เสียแล้วอีกผู้หนึ่งก็เสีย4 5 7คนเนาะชาย3หญิง4เสียเบิดพี่น้องขึ้นสวรรค์ชั้นผ้าไปแล้วไปนางผาเป็นเทวดาเบิดละพี่น้องสิไปได้ผลใหญ่ๆในสิบ่ได้ใส่เสื้อกันฝนไปจะบอกมันกลางจ่องไปกับจับมือเดียวบ่ได้พี่น้องมันสิผ้าถิ่มแขวเมื่อวานเนี่ยก็สอนแม่ซาว่ามาเกือบพาลมในขางเฮือนสาวซุยนะพี่น้องโอ้ยจนจะตายห้องตายบักหวากพี่น้องเป็นเหมือนสัตว์หนทางอันนี้ก็ตรงน้ำไว้ล่างโดดล่างนั่นล่างนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตรงไว้กินเนาะมันบ่ตรงแล้วก็ไล่ทะลุโกนมดมาว่าในบักตีมาพี่น้องเลยมาก็มาเพาะมันตอนค่ำร้อยบ่ไปโรงเรียนบ่วันนี้หรือว่าได้บ่ไปบ่ป่าตายเจ้าสิปิ้งบ่เนี่ยนะปลาตายถ้าแม่สิปิ้งปลาพี่น้องเลยอันนี้แกงว่าซะโอ้ยอ่อนเนียดโลดพี่น้องเลยแกงปลาใส่ยอดบักบวบใส่บักคามบ่แม่สุดยอดพี่น้องเลยอาหารบ้านเฮาบักคามก็เป็นตรงอย่างแกงปลาใส่ยอดบักบวบกับผักกระแยงพี่น้องเอ้ยผักอีตู่บ่มีเมื่อวานนี่กินข้าวแรงกับทอดหมูพี่น้องเอ้ยซื้อหมูไว้พอที่แท็กกับบริกินข้าวน้ำซ้ำเนาะไปตั้งแต่4 โมงแรงจักกลับมาจากโมงเมื่อคืนบริเบิงโมงน้องกินปลาตายระบบเกงกันนี่กินเอาเมื่อน่ะต้มสมปลาคอใหญ่อยู่ซ่องน้องที่แท็กพี่น้องเลยแซ่บค่ะเมื่อวานนี่กับลูกหลานเขามาเต็มเฮือนเจดำกับเขามาหาหลานเมื่อวานพักกันมากินเอียงแหละคือบ่เห็นมีแนวกินอย่างน้ำมันหยาบกระมามันหยาบกระมาสั่งเพิ่กันมากินสั่งเจอกันมามีปลาบ่พากันเห็ดกินไปสั่งเพิ่มากินข้าวบ่อยากพี่น้องเอ้ยแต่เฮากันยังกินปัดๆไปๆนะเมื่อวานจนเอาหมูมาทอดพี่น้องเอ้ยคุณนะมือน่ะแซ่บเนาะแม่นักน้องไม้ไผ่ป่าก็เดียวนะฮันน่ะโอ้ยบ่มีดอกน้องหวยกับไปชกถูกเที่ยวกับพ่อแกงน้ำที่บอกไปกับอันน้องนี่นอนจมพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่พอได้แท็กมาปุ๊บบ่หูมือเพิ่นเขาเฮือนบ่ได้ส้มน้ำหนาค่อยน้อยตาตายห้วยของแน่คันนั้นแล้วคันหายหิวนอนนะ
ของแนวมืออาเสียน่ะบ่ได้นอนเลยสำหรับพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหมอลำเรื่องแล้วก็มา10 โมงกว่า10 โมงกลางคืนแล้วก็กลับมาหันอยู่หันประมาณตีสองไปงีบประมาณชั่วโมงหนึ่งก็บ่รับดอกได้ยินแต่เสียงอันพระเจ้าอันแหละเล่นไพ่เล่นไฮโลกันนั่นแหละพี่น้องนอนอยู่ตีนโล่งกับน้องสาวอีกผู้หนึ่งอันคนที่อันได้ผัวใหม่คนที่ได้คาดอง50,000นั่นแหละพี่น้องคนที่ผัวป้าผัวมานอนในใต้ตีนเท้าถีบหัวเพิ่น หือสั่นเอ้าไปมานอนไหนยะในใต้ตีนกูนี่ยับขึ้นมาได้ไหม มานอนกับลูกมันแต่อย่างหัว โดนเขาถีบหัวแน่ ถ้าสิเห็นเนาะพี่น้องจนน้องไส้กับอันอ้ายเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะมีสี่คนพี่น้องเอ้ยฮะมี5 คนเนาะแม่เนาะมี5เนาะลูกอะไรยิง3ชาย2แม่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลูกคนละพ่อผู้หนึ่งผู้กกนะไอ้ไส้พี่น้องเอ้ยไส้แล้วก็ใบแล้วก็มุยแล้วก็มุมแล้วก็บิ้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลูกสาวหล่าเพิ่นนั้นในคลิปเฮาแหละพี่น้องใส่สุดลายๆฮะเพิ่นอยู่กรุงเทพประจำนะพี่น้องสร้างเฮือนได้ล้างติดดินสีชมพูให้ได้ในคลิปเฮาแหละเก็บเงินมาสร้างเฮือนหลังนี่ก็ให้เอื้ออยู่ให้เจ้าสาวได้เงินนั้น50,000 บาทอยู่น้องชายก็ยังเป็นโสดพี่น้องเอ้ยผู้มาดำหน้าให้เฮาหั่นล่ะเอาก็สิเก็บภาพบรรยากาศเพียงสำนี้พี่น้องเอ้ยอุ้ยคนอะไรรอได้สิไปได้บาดนี้ใส่เสื้อกันฝนไปบ่อู้ตายแล้วพี่น้องจนได้ก็ส่งข่าวให้อาอยู่เขมราชหูในเด้อ FC เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียแล้วส่งข่าวให้หูซื่อๆแต่ว่าทั้งมานะมาบ่ได้ดอกเพิ่นก็มีภาระเลี้ยงหลานเลยวันนี้ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นมีอยู่มีกินพอใส่พอจ่ายอยู่บ่หรือว่าในใดห้องตะกี้นะครับก็เคยไปอาศัยอยู่น้ำเพิ่นเนาะตั้งแต่เฮายังน้อยพี่น้องเอ้ยอีพ่อไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปนำอีพ่อแล้วอีแม่ก็ไปนำเอาเฮามาเนาะเอาก็ไปอาศัยอยู่น้ำอาหั่นแหละบ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอยากตอบแทนอยู่ตอบแทนว่าเงินคำบอกกับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากตอบแทนอยากฮู้ว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่โมเมนต์จากพ่อ10 ปีแล้วบ่ตั้งแต่ข่าวอีพ่อเสียผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ติดต่อกันพี่น้องเอ้ยอีพ่อเขาก็เสียหลายปีแล้วได้ อีพ่อเสียบ่แม่นจากฮอด10แล้วก็คำบ่ปัวประมาณ10 ปีพี่น้องเอ้ยอีพ่อเขาเสียเนาะขอลาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสบายดี